โอเควันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูกองทัพโลกคอมมิวนิสต์กันอีกสักประเทศหนึ่งที่ในอดีตพี่ก็เรียกได้เลยว่าโด่งดังจากเหตุการณ์วิกฤตการณ์นิวเคลียร์ในช่วงสงครามเย็นเป็นอย่างมากซึ่งในปัจจุบันพี่ก็ไม่ได้มีกำลังทหารมากมายอะไรมี3เหล่าทัพเพียงแค่ 50,000 คนส่วนรถถังถือว่ามีเยอะเอาการถึง 1,230 คันโดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ3รถถังกองกำลังปฏิวัติคิวบาอันดับที่1 PT-76 มาเริ่มกันที่รถถังน้องเล็กสุดไปก่อนเลยนี่ก็เป็นรถถังโคตรเบาที่คิวบาซื้อมาตั้งแต่ปี 1970 หรือเมื่อ 50 ปีที่แล้วซึ่งตอนแรกที่ซื้อเข้ามาประจำการทั้งหมด 60 คันแต่เมื่อคิวบาต้องเผชิญกับสงครามแองโกลาอันเป็นส่วนหนึ่งในสงครามเย็นและด้วยความเก่าแก่มันก็ถูกทำลายและปลดประจำการไปบ้างบางส่วนจนในเวลาปัจจุบันมันเหลือถูกใช้งานในกองกำลังปฏิวัติคิวบาทั้งหมด 50 คันและไม่มีการรายงานใดๆในการปรับปรุงรถถังเก่าคันนี้เลยและถ้าเกิดว่าให้ผมเปรียบเทียบนี่ก็จะเป็นรถถังที่มีปืนใหญ่ขนาดเล็กที่สุดในบรรดารถถังยุคปัจจุบันในโลกแล้วเพียงแค่ 76 มิลลิเมตรอันดับที่2 T-55 รถถังอันดับแรกว่าเก่าแล้วนี่ยิ่งเก่าเข้าไปอีกโดยมันก็เป็นรถถังที่คิวบาซื้อมาหรือถูกบริจาคมาจากสหภาพโซเวียตรวมกันมามากถึง 1,325 คันซึ่งทั้งหมดเป็นมือ2ที่ผ่านการใช้งานมาโดยในปัจจุบันรถถังส่วนมากยังคงเก็บไว้ในคลังมากถึง 800 คันและมีเพียง 20 คันเท่านั้นที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยตามแบบมาตรฐานโลกรถถังในยุคนี้หรือถูกดัดแปลงไปเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศฐานยิงขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่และปืนในอัตราจรแต่หลักๆเกินกว่า 90% ยังคงใช้เทคโนโลยีตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตอยู่เลยอันดับที่3 T-62 นี่ก็เรียกว่าเป็นรถถังตัวท็อปที่สุดของคิวบาแต่ไม่ใช่ที่สุดของโลกโดยมันก็ถูกซื้อเข้ามาครั้งแรกในปี 1976 และต่อเนื่องรวมกันกว่า 400 คันซึ่งทั้งหมดก็เช่นเดิมเลยเป็นรถถังมือ2ของสหภาพโซเวียตและปัจจุบันเหลือใช้งานจริงๆเพียงแค่ 380 คันและทั้งหมดถูกปรับปรุงเป็นพิเศษในเรื่องของเกราะป้องกันด้านล่างของตัวรถเพื่อจำกัดความเสียหายของทุ่นระเบิดและมีเทคโนโลยีของระบบการยิงกระสุนแบบขีปนาวุธเข้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอีกหลายๆรายการที่ถูกปรับปรุงเพื่อให้เกิดความทันสมัยตามยุคสงครามโซเวียตอัฟกันที่รถถังรุ่นนี้ถูกนำมาใช้งานเป็นครั้งแรกในสงครามส่วนกองทัพคิวบาก็เคยใช้มันในสงครามด้วยเช่นกันตอนสงครามโอกาเดนความขัดแย้งของเอธิโอเปียและโซมาเลียอันเป็นส่วนหนึ่งในสงครามเย็นก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับรถถังกองกำลังปฏิวัติคิวบาทั้ง3แบบก็อาวุธทั้งหมดในกองทัพของพี่ผมให้เลยว่า 95% เป็นอาวุธเก่าที่พี่ได้มาจากสหภาพโซเวียตแล้วก็มีของใหม่ปนเข้ามาบ้างที่นำมาจากจีนซึ่งถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยรถถังที่พี่ใช้งานอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าโคตรของโคตรจะเก่าแล้วยิ่งไม่ได้ปรับปรุงอะไรเข้าไปเสริมอีกก็ยิ่งร้ายเข้าไปใหญ่ส่วนเรื่องอันดับความแข็งแกร่งของกองทัพคิวบาในปัจจุบันพี่ติดอันดับที่ 76 ของโลกจาก140ประเทศใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบูฟินิกด้วยนะครับผมส่วนตัวผมนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ